วดหลังปวดเอวปวดขาปวดหลังข้อปวดข้อเข่าปวดเส้นปวดกล้ามเนื้อและปวดกระดูกมือบวมเท้าบวมมือชาเท้าชาอัมพฤกษ์ปวดหัวมึนงงปวดต้นคอแขนนับปวดแผลเส้นเลือดขอดชาและขาผ้าหรือว่าปวดตามกระดูกที่อยู่ในระบบกระแสเลือดในการรักษา5 นาทีเห็นผลภายใน5 นาทีปวดหลังมากๆปวดขามากๆมันทรมานถ้ากำลังปวดอยู่ควรให้อา